เจาะลึกทั่วไทยอินไซต์ไทยแลนด์แฟร์ๆนะสัมภาษณ์คุณเรืองไกรไปแล้วก็ต้องเปิดพื้นที่ให้กับคุณเอปารินาไกรคุปได้มาอธิบายว่าตกลงยังไงที่ดินตรงนั้น 1,700 กับ 6 ไร่ครับถ้าคุณเอปารินาเข้ามาอยู่ในสายแล้วส่งสัญญาณเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมแล้วค่ะไปกันที่คุณปารินาไกรคุปนะคะสสพลังประชารัฐจังหวัดราชบุรีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณเอฮะเดี๋ยวสักครู่สายหลุดพอดีเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต่อสายกลับมาใหม่นะคะคุณเอปารินานะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะค่ะโดยเฉพาะที่ดินที่ถือครองในนามของพบทม5เนี่ยแหละค่ะไปกันที่คุณปารินาไกรคุปนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณเอฮะค่ะสวัสดีค่ะครับแล้วคุณเอครับคุณเรืองไกรเขาจะขอตรวจสอบที่ดินพบท5ในจอมบึงของคุณเอซึ่งมีอยู่ 1,700 ไร่ที่แจ้งปปชนะฮะพอจะบอกได้ไหมครับว่าที่ดิน 1,700 ไร่ที่รางบัวจอมบึงได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ได้มาอย่างไรครับตรงนั้นครับได้มานานมากๆแล้วค่ะก็มันเป็นที่ดินที่ทางรัฐบาลอนุญาตหมายถึงทางป่าไม้นะคะเขาอนุญาตให้เข้าไปทำกินได้ค่ะก็ทำกินมานานแล้วก็ทางเอกก็ได้เสียภาษีค่ะคล้ายๆกับภาษีดอกหญ้าค่ะก็เสียมาหลายปีแล้วค่ะเสียมามากกว่า10 ปีแล้วก็เสียทุกครั้งที่เขาเรียกเก็บอะค่ะครับก็ทำทุกอย่างถูกต้องค่ะครับเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับแต่ว่าได้รับการจัดสรรจากกรมป่าไม้ให้เข้าไปทำประโยชน์ไม่ได้รับการจัดสรรค่ะก็คือเราก็สามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้แต่เราจะต้องเสียภาษีค่ะเข้าไปใช้ประโยชน์และเสียภาษีบนท้องที่แล้วใครอนุญาตให้เข้าไปใช้ประโยชน์ได้คุณเอ๋อย่างแปลกใจจังหน่วยงานไหนที่อนุญาตให้เข้าไปใช้ประโยชน์คือมันเป็นกฎหมายค่ะมันเป็นกฎหมายค่ะคือใครก็เข้าไปใช้ประโยชน์ได้อะค่ะแต่จะต้องเสียภาษีและจะต้องเป็นประโยชน์ประเภทพวกการเกษตรอะค่ะครับได้มานานแล้วใช่ไหมครับคุณเอ๋นานค่ะก็เข้าไปตั้งแต่ยังไม่ได้เลี้ยงไก่ก็มีปลูกอ้อยบางทีก็ปลูกส้มอะไรเงี้ยมันทำมาหลายอย่างหลายแบบมานานแล้วค่ะครับเห็นคุณเรืองไกรไปค้นข้อมูลเก่าๆระบุว่าเมื่อครั้งที่มีการยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปชเมื่อปี 2557 นะครับไม่ได้ระบุถึง 1,700 ไร่ตรงนี้เลยแสดงว่าถ้าจะได้มาต้องได้มาหลังปี 57 ใช่ไหมฮะไม่ใช่ได้มาค่ะไม่มีใครได้ไปทั้งนั้นนะคะมันเป็นที่ของหลวงค่ะแต่ว่าเราเข้าไปทำประโยชน์ได้แต่ทีนี้เรื่องของเรื่องมันมีอยู่อย่างนี้ค่ะคือทางปปชเนี่ยในอดีตเนี่ยคือก่อนแรกต้องเข้าใจความหมายของคำว่าที่ดินประเภทพบทก่อนนะคะพบท5ว่ามันไม่ใช่ของใครมันเป็นของหลวงนะคะมันเป็นของป่าไม้ที่ป่าไม้อนุญาตให้ทุกคนเข้าไปทำกินได้แล้วก็พื้นที่พบทเนี่ยมันมีเยอะมากเลยทั่วประเทศไทยนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เกษตรกรทุกคนก็ทำลักษณะเดียวกับเอทั้งนั้นนะคะก็คือเข้าไปทำกินกันแต่ว่าก็จะต้องเสียภาษีแต่เราไม่สามารถที่จะมันไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีอะไรเลยมันเป็นแค่เหมือนใบอะค่ะเป็นใช้ภาษีดอกหญ้าค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเราไปแจ้งไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ของเราบัญชีทรัพย์สินเนี่ยก็คือมันต้องเป็นทรัพย์สินของเราใช่ไหมคะอันนี้มันไม่ใช่ทรัพย์สินของเรามันเป็นทรัพย์สินของป่าไม้แต่เราไปทำกินไม่ได้แจ้งแต่พอภายหลังปัจจุบันเนี่ยก็คือการแจ้งของปี62ใช่ไหมคะทางปปชเนี่ยขอให้แจ้งแต่ไม่ให้แจ้งว่าเราเป็นเจ้าของถ้าลองดูรายละเอียดให้ดีนะคะก็คือว่าคือการประเมินราคาก็ประเมินด้วยความลำบากมากเพราะว่าที่ดินก็ไม่รับประเมินก็คือต้องประเมินมันจะประเมินยังไงให้มันเป็นป่าเนี่ยหรอไหมคะก็คือก็ใส่อะไรไปก็ได้เพราะเราไม่มีความสามารถในการประเมินได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าปปชขอความร่วมมือว่าถ้าคุณมีที่ดินประเภทของป่าไม้ที่คุณเข้าไปทำกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยแจ้งด้วยก็เลยแจ้งไปแล้วก็ให้ช่วยประเมินราคาด้วยแต่ราคาเนี้ยจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในรายการของทรัพย์สินของเอไม่ได้เอามาบวกคือไม่ถูกไม่ได้เอามาบวกค่ะต้องพูดอย่างนั้นแต่ว่ามีการแจ้งแต่ว่าไม่ได้เอาเข้าไปบวกค่ะแต่มีแจ้งรายละเอียดว่าพื้นที่ตรงไหนครอบครองใช้พื้นที่ตรงไหนเท่าไหร่อย่างไรใช่ไหมคะคือเขาขอความร่วมมือในการแจ้งค่ะคือมันไม่ใช่ที่ดินของเราอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าพอมารุ่นเนี้ยเขาขอแจ้งก็มีผู้แทนราษฎรหลายคนนะคะที่ก็ต้องแจ้งนะคะ
ครับ ต้องแจ้งกันค่ะ ครับที่ดินประเภทที่เรียกกันว่าที่ดินพปท5นั้นอีกคำหนึ่งที่เรียกกันแบบชาวบ้านเข้าใจก็คือที่ดินมือเปล่านั่นแหละปกติที่ดินมือเปล่าใครก็ไปครอบครองไม่ได้ใครก็แล้วแต่ ก็ ใครก็แล้วแต่เข้าไปในพื้นที่มันมีคำอยู่สองคำหนึ่งก็คือเข้าไปทำประโยชน์ กับเข้าไปบุกรุกไอ้คำสองคำเนี่ยมันเฉียดฉิวมากนะเข้าไปทำประโยชน์กับการเข้าไปบุกรุกในที่ซึ่งเป็นของต้องห้ามนะครับ มันแตกต่างกันนะคะ ระหว่างเข้าไปทำประโยชน์กับเข้าไปทำเข้าไปบุกรุกเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ครับ คือที่ดินของป่าไม้เนี่ยพวกพบทต่างๆเนี่ยมันมีหลายประเภท ป่าไม้เองก็มีประเภทป่าไม้ชุมชน อย่างที่คุณแม่ธนาธรเขาที่ชาวบ้านขอคืนใช่ไหมคะ ครับ แล้วก็มันจะมีประเภทป่าไม้ชุมชนก็คือเข้าไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเข้าไปเก็บเห็ดเข้าไปทำฝ่ายกั้นน้ำหรืออะไรต่างๆเนี้ยก็แต่พื้นที่นั้นก็จะอยู่ในลักษณะป่าต่อนะคะ แต่ว่ามันป่าไม้มันมีหลายประเภทนั้นป่าไม้ชุมชน แล้วก็มันจะมีพวกประเภทแบบคล้ายๆกับป่าไม้สงวนรกร้างใช่ไหมคะก็คือเข้าไปทำประโยชน์ได้เลย แล้วก็มีป่าไม้สงวนประเภทที่แบบว่าไม่ให้แม้อนุญาตไม่ให้แม้กระทั่งเข้าไปเก็บเห็ดเลยค่ะหรือหาอึ่งอะไรเงี้ยคือไม่ให้เลย มันก็มีป่าไม้หลายประเภทนะคะเพราะฉะนั้นคนก็อาจจะสับสนว่าเอ๊ะทำไมบางคนถูกข้อหาบุกรุกแล้วก็จะต้องติดคุกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะว่ามันติดคุกอย่างเดียวค่ะบุกรุกที่ป่าไม้นะคะแต่ว่าบางประเภทก็เป็นป่าไม้สงวนรกร้างบางทีก็เป็นป่าไม้ชุมชนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็มีหลายประเภทแต่ว่าคนอาจจะไปตีรวมกันหมดเลยว่าทำไมบุกรุกทำไมคนบางคนบุกรุกทำไมบางคนเข้าไปทำประโยชน์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสรุปก็คือเป็นที่ดินที่เพิ่งมาแจ้งเพราะตามกฎระเบียบปปชเพิ่งให้แจ้งเมื่อปี62ก่อนหน้าเนี่ยถือมานานขนาดไหนคะกี่สิบปีแล้วคะก็นานแล้วค่ะนานค่ะเพราะว่ามีการเข้าไปทำอื่นนอกจากเลี้ยงไก่มาก่อนนะคะครับวันนี้ถามนิดนึงฮะที่ดินหมูด้วยแล้วก็มีปลูกส้มมีปลูกอ้อยที่มาเรื่อยๆค่ะก็จนปัจจุบันมาเลี้ยงไก่แล้วก็มีเลี้ยงวัวครับค่ะที่ดินพปท5ของคุณสมพรกับของคุณเอ๋เนี่ยเท่าที่เช็คพิกัดดูต่างก็อยู่ในตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงเหมือนกันทั้งคู่เป็นที่ดินที่อยู่ในละแวกเดียวกันหรือเปล่าฮะดิฉันอยู่หมู่6เขาอยู่หมู่13แล้วก็ของเขาคาบเกี่ยวหมู่3หมู่3รางบัวหมู่13รางบัวแล้วก็หมู่3ด่านทับตะโกค่ะอ๋อครับอยู่คนละหมู่แต่ว่าอยู่ตำบลเดียวกันนั่นแหละแต่อยู่คนละหมู่นะอยู่คนละหมู่แล้วก็คนละตำบลด้วยของเขามันคาบเกี่ยวไป3พื้นที่อ๋อเหรอครับคาบเกี่ยวไป3พื้นที่ไม่นับเป็นรางบัวก็คือหมู่3รางบัวหมู่13รางบัวแล้วก็หมู่3ด่านทับตะโกแต่ของดิฉันน่ะคือหมู่6รางบัวนะฮะรางบัวแท้ๆทั้งหมดเลยทั้งผืนอยู่รางบัวส่วนของเจ๊แกเนี่ยคล่อมอยู่3พื้นที่ด้วย3หมู่บ้านเข้าใจแล้วแต่ว่าสภาพพื้นที่มันเหมือนหรือมันต่างกันอย่างไรฮะของเจ๊สมพรกับของคุณเอ๋เนี่ยของคุณแม่สมพรนี่ก็มันจะมีพบท5กับนส2ซึ่งชาวบ้านก็ขอคืนเพื่อไปทำป่าชุมชนนะคะเขาก็อยากจะทำเป็นป่าต่อไปแล้วก็เข้าไปทำประโยชน์กันในนั้นแต่ว่าในประเภทของนส2มันก็เกิดคำถามขึ้นมาว่ามันจริงๆที่ดินประเภทนี้มันซื้อขายไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะแล้วก็ยิ่งประเภทนส2เนี่ยมันให้เป็นมรดกเท่านั้นนะคะยิ่งคุณสมพรก็ไม่ใช่คนที่นี่ก็เลยดิฉันก็สงสัยหลายอย่างนะคะแต่อะไรก็ตามแต่เนี่ยคุณสมพรเขายินดีที่จะคืนให้แล้วค่ะนะวันนี้แล้วก็ขอให้ทำถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าจบซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการร้องเรียนตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะต้นปีที่ผ่านมาจนปัจจุบันเนี่ยที่ดิฉันเข้าไปรับเรื่องจากชาวบ้านต่อค่ะก็เลยเกิดข้อยุติที่ชาวบ้านพอใจขึ้นมาแต่ตลอดระยะเวลาที่มีการตกลงกันเนี่ยก็คือทางขออนุญาตไม่พูดชื่อแล้วกันนะคะเขาก็ขอร้องว่าไม่ให้ปรินารู้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายการตกลงกันครั้งที่3อะค่ะมันเกิดความไม่พอใจในส่วนที่ว่าคุณอรสาคือตัวแทนของคุณแม่สมพรเนี่ยเขาบอกชาวบ้านว่าเขาจะคืนให้แต่ว่า
ต้องให้ชาวบ้านไปพิสูจน์พื้นที่นะคะ ครับ อะไรต่างๆ ซึ่งเขาก็มีความพยายามไปพิสูจน์กันมาหลายครั้งแล้วเขาก็เหนื่อยอะค่ะเพราะว่าชาวบ้าน ครับ เขาไม่รู้ว่าตรงไหนมันป่าอะไรยังไงตรงไหนอะคือเขาก็ต้องให้ป่าไม้เป็นผู้พิสูจน์เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ครับ ซึ่งมันทำให้เกิดความไม่พอใจแล้วก็ โอเค ชาวบ้านก็เลยตัดสินใจเข้ามาหาดิฉันที่หมู่ โอเค 6แล้ว เอา ก็ เป็นว่า ให้ดิฉันไปรับเรื่องนี้ดำเนินการ เอาเป็ แล้ว น พอ ว่า เรื่องนี้ถูกดำเนินการก็เลยเป็นสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจก็ ครับ เหมือนกับช่วยกันหลายแรงนะคะ โอเค ก็เลย รับ เคลียร์จบ ครับ ได้ก็ถือว่าจบละเพราะว่าคุณสมพรแกประสงค์ที่จะคืนให้กับสังคมก็โอเค ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่คุณเรืองไกรเขาจะตรวจสอบคุณเอ๋นะครับคุณเรืองไกรเขาตั้งข้อสงสัยนะครับว่า ในบัญชีที่ยื่นกับปปชครั้งเนี้ยคุณเอ๋ระบุว่ามีการให้ชาวบ้านกู้เงินด้วย แล้วก็เยอะด้วย ใช่ โดยเฉพาะลำดับที่หนึ่งคุณสมบัติ คำละไม้ ให้กู้2ล้านหนึ่งลำดับที่ 9 คุณประทีปมีพรบูชาให้กู้7ล้าน7ลำดับที่ 8 คุณปรีชากระต่ายทองให้กู้ล้านหนึ่ง ค่ะ เขาก็อยากจะให้มีการตรวจสอบไอ้ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้สักนิดหนึ่งทำไมให้กู้กันเยอะสักขนาดนี้ครับ มันอะไรกันยังไงฮะเนี่ย ก็ดิฉันก็บางทีคนมาขอความช่วยเหลือดิฉันก็ให้กู้เงิน มันก็มีหลายรายการนะคะ ที่อยู่ในนั้นมากกว่า3รายการนี้ แต่ ครับ รายการที่ใหญ่ที่สุดก็ของคุณประทีปมีพรบูชา ซึ่งดิฉันมีความรู้สึกว่าดิฉันถูกฉักดาบ ซึ่งตอนนี้เรื่องอยู่ที่โรงพักโพธารามแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะส่งอัยการก็ต้องไปว่ากันที่ศาลนะคะ อ๋อไม่ถึงว่าประทีปชักดาบ คุณประทีป คือมันเป็นความรู้สึกดิฉันนะคะเพราะเขาไม่จ่ายอย่างเงี้ย โอเค แล้วพยายาม โอเค ติดต่อหลายครั้งแล้ว โอเค ก็เลยไปแจ้งความ โอ นะคะ เค คือมันก็เป็นเรื่องของ ครับ ระหว่าง อืม เจ้าหนี้กับลูกหนี้ โอเค เนี่ยค่ะซึ่ง ครับ บางคนก็ ครับ ตกลงกันรอบนอก ครับ ได้ดิฉัน ครับ ก็อรุ่มอร่วย ครับ ทุกคนนะคะคือตอนมายืมก็แบบอะพอยืมเสร็จก็อีกแบบอะค่ะ โอเคอ่ะ ดิฉั แล้ว น สม ก็ บัติ จะไม่ให้ใครยืมแล้ว เพราะ ฮะ ว่าเงินหายากมากนะคะ ฮะ แล้วด้วยความใจดีใจอ่อนของเราเนี่ยทำ ค่ะ ให้เราจะต้องมาเป็นทุกข์แล้ว ค่ะ จะต้องทำให้เรา จะต้องเสียคนที่เคยช่วยเหลือให้การ คุณ ส เอ๋ นับสนุนเรา แล้วเคสคุณสมบัติขำละไม้ล่ะคะ เราก็ต้องปขึ้นศาลกัน คุณเอ๋แล้ว อะไร เคส นะคะ คุณสมบัติขำละไม้ล่ะคะ คุณสมบัติขำละไม้ ค่ะ ให้กู้ไป อันนั้น 2ล้าน ด้วย หนึ่ง ค่ะถ้าเกิดไม่ชำระก็ทุกคนนะคะ ก็จะต้องถูกดำเนินคดีอะค่ะ อืม อ้าว ค่ะ โอเคครับ ก็มีการพูดคุยกันติดตามให้ส่งเงินกันนะคะ ครับ แต่ถ้า ให้ท เกิ ว ด งหนี้ ว่า กันก่ เป็ อน นแบบคุณประทีปก็ต้อง ดำเนินคดี ไปที่โรงพักค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณปรินา ขอบ ค่ะ คุณมากครับคุณเอ๋ครับ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ คุณ สวัส เอ๋ ดีค ป รับ รินาไกรครุบนะคะ สสพลังประชารัฐราชบุรี ทีนี้เรียนด้วยความเคารพนะครับ เราสองคนมีความรู้ที่จำกัดพอสมควรในเรื่องของที่ดิน ที่ พบท เรียกว่าพบท5หรือใบเหยียบย่ำหรืออะไรก็แล้วแต่ อืม ตกลงใครก็ได้สามารถเดิน เข้าไปใช้ที่ได้เลยเหรอ ประโยชน์ได้เลยหรือเปล่า ใครต้องคนอนุญาต ใครต้องมีคนอนุญาตหรือเปล่า แล้วก็เข้าไปใช้ประโยชน์ที่ดินตรงนั้นบนเงื่อนไขอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้าง ใครมีข้อมูลตรงนี้ช่วยบอกเข้ามานิดนึงสิครับคุณเอ๋เธอก็บอกว่าไอ้1,700 ไร่ตรงจอมบึงเนี่ย เธอเป็นคนในพื้นที่ แล้วเธอก็ได้สิทธิ์ใช้เหรอคะ หรือยังไง ก็ไม่ทราบสิค ง รับ งว่าต้องกลุ่มไหนหรือคนกลุ่มไหนประเภทไหนจะมีสิทธิ์ใช้ที่ดินแบบนี้ได้ หรือทุกกลุ่มเกิดราชบุรีแล้วได้ใช้อย่างไรเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักกันสักครู่ค่ะ